คุณเห็นด้วยกับข้อความที่ว่าประเทศไทยยังคงห่างไกลจากความเท่าเทียมทางเพศเราว่าไม่ห่างไกลหรอกถ้าในสังคมคิดว่ามันมีการยอมรับมากขึ้นแต่สิ่งที่มีปัญหาก็คือว่าความเท่าเทียมแล้วก็สิทธิ์นะคะก็ควรจะแบบพัฒนาต่อค่ะยังเห็นแบบพวกเหยียดเพศอยู่เห็นด้วยว่ายังคงห่างไกลค่ะอันนี้เห็นด้วยค่ะก็ยังมีกลุ่มคนที่เขายังแอนตี้เกี่ยวกับกลุ่ม LGBT แต่สำหรับหนูว่าทุกคนเท่าเทียมกันอันนี้ไม่เห็นด้วยครับแต่ถามว่าถึงเลยไหมยังไม่ถึงเพราะว่ามันจะเท่ากันได้ก็ต่อเมื่อความคิดของคนรู้สึกว่าเท่ากันเห็นด้วยแล้วกันผมคิดว่ามันเป็นเพราะว่าการปลูกฝังนี่แหละจนล้วนเลยเรียกว่าผมจะยอมรับดีกว่าเพื่อให้มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่ถามว่าอาจจะชอบใจไหมอันนี้ผมไม่รู้ตัวเองเหมือนกันใช่ผมว่าห่างไกลเรายังไม่เข้าใจมันจริงๆว่าอะไรคือเขาว่าเท่าเทียมพูดถึงขั้นต่ำเรายังต่ำกว่าขั้นต่ำอีกเพราะว่าเราไม่ได้เริ่มทำความเข้าใจเรื่องการสร้างความเท่าเทียมทางเพศเห็นด้วยนะครับอย่างประเทศอื่นเขาก็ยังมีความแบบว่าแต่งงานกันกลายเหมือนเป็นเรื่องปกติกับชายหญิงแต่ว่าประเทศไทยพอมีเรื่องอะไรแนวๆเนี้ยกลายเป็นแบบเป็นข่าวเป็นอะไรซึ่งจริงๆมันอาจจะทำให้คู่นั้นที่เขาแบบเป็นชายหญิงอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ต้องการจะเป็นข่าวเห็นด้วยครับไม่จริงเราพบว่าสังคมที่เราไปเจอเขาค่อนข้างเคารพในความเท่าเทียมทางเพศของเราแต่ทีนี้ถ้าเราจะพูดว่าประเทศไทยเราไม่สามารถวัดมวลรวมทั้งหมดได้ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่รู้สึกว่าถ้าพูดถึงเพศที่3ในประเทศไทยก็มีพื้นที่ขึ้นเยอะมากเลยประเทศไทยเริ่มต้นไปในทางที่ดีครับเดี๋ยวนี้เขารับหมดแล้วเขาเปิดหมดแล้วเปิดกว้างขึ้นค่ะผมเห็นด้วยครับเพราะว่ายังมีเรื่องเพศภาวะเนาะผู้หญิงต้องทำได้แค่นี้ก็ยังห่างไกลอยู่คนส่วนใหญ่ห่างไกลอันนี้ผมว่าไม่จริงครับผมเพราะตอนนี้เพศหญิงเพศชายก็มีสิทธิเท่าเทียมกันหมดแล้วครับไม่ห่างไกลกันค่ะก็เดี๋ยวนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะในยุคที่มีอัตราการว่างงานสูงตำแหน่งงานควรเก็บไว้ให้ผู้ชายก่อนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยค่ะเราก็ควรวัดกันที่ความสามารถมากกว่าไม่เห็นด้วยครับเหมือนกรณีนั้นเลยที่ต่างประเทศมาทำงานอะไรเงี้ยครับยังไงก็คนไม่อยากได้คนเก่งไม่เห็นด้วยทำไมต้องให้ผู้ชายก่อนน่ะไม่เห็นด้วยเพราะว่าบางครอบครัวมีแต่ไม่ยิ่งบางครอบครัวกับมีแต่ผู้ชายอันนี้ไม่เห็นด้วยค่ะไม่เกี่ยวเลยไม่เห็นด้วยครับผู้หญิงเก่งกว่าผมมีเยอะแยะไม่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกันไม่เห็นด้วยค่ะหนูว่าผู้ชายกับผู้หญิงเท่าเทียมกันอันนี้ไม่เห็นด้วยครับอย่างที่บอกคุณภาพเท่านั้นเลยไม่เห็นด้วยนะคะไม่เห็นด้วยเหมือนกันครับไม่เห็นด้วยครับผมไม่เห็นด้วยแล้วครับไม่เห็นด้วยครับไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยครับไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยครับไม่เห็นด้วยค่ะอันนี้ไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยมันหมดยุคที่จะมาเลือกว่าผู้ชายผู้หญิงทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นครับต้องเป็นผู้ชายสำหรับปุ๊คิดว่าไม่ควรเป็นอย่างยิ่งไม่สำคัญว่าต้องเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเพราะว่าอะไรเพราะผู้ชายเป็นเพศที่ไม่ต้องลาคลอดไม่ต้องทำอะไรอย่างนี้หรอคะเลยต้องเก็บให้ผู้ชายก่อนคุณจะรับได้หรือไม่ถ้าไม่มีการคุมกำเนิดถ้าท้องแล้วไม่พร้อมมันก็ไม่รู้จะเลี้ยงลูกยังไงสิให้มันบ่คุ้มเลยมันเป็นไปบ่ได้มันต้องคุ้มกำเนิดคนสมัยก่อนเขาก็ไม่มีวิธีแบบคุมเนาะเขาก็จะต้องวางแผนชีวิตโอ้โหรับไม่ได้แล้วครับอันนี้ไม่ได้ครับต้องคุมไม่เห็นด้วยถ้าไม่มีการคุมกำเนิดเลยนะคะต่อให้แต่งงานมีครอบครัวแล้วก็ควรคุมก็เหมือนกันครับมันเป็นการที่ทำให้สังคมมันอยู่ด้วยกันได้แต่ถ้าไม่มีการคุมกำเนิดเลยแล้วว่าน่าจะเป็นไปไม่ได้เราว่าต้องคุมว่ะต่อให้ไม่มีปัจจัยเรื่องฐานะทางเศรษฐกิจหรือสภาพแวดล้อมที่ไม่พร้อมเราก็ควรจะท้องเมื่อเราอยากท้องเท่านั้นเลยเมื่อเราพร้อมที่จะดูแลคนคนหนึ่งที่จะเกิดขึ้นมาคนทุกคนมีได้อยู่แล้วค่ะแต่ว่าก็ต้องนึกถึงว่าผลอะไรที่มันจะตามมาเหมือนอย่างเรา2 คนนะคะแต่ถ้ายังไม่พร้อมด้วยสถานการณ์ทางการเงินหรืออะไรก็ตามคิดว่าควรจะป้องกันต้องคุมครับถ้าเรายังไม่พร้อมยังไงก็ต้องคุมครับสงสารเด็กที่จะเกิดมายังไงก็ต้องคุมครับต้องคุมครับต้องคุมครับถ้าคุณไม่พร้อมกำหนดว่าคุมไม่คุมมันดูซีเรียสเกินไปไม่เชิงว่าไม่ใช่ต้องคุมเลยแต่มันแบบมันควรมีทางเลือกให้มากหลากหลายตอนนี้ประชากรเด็กน้อยกว่าประชากรผู้ใหญ่อีกถ้ามีเด็กมากก็จะดีนะหนูชอบเด็กคืออนามัยเจริญพันธุ์มันเป็นสิทธิฉะนั้นถ้าไปบีบบังคับให้คนแบบต้องคุมกำเนิดหรือไม่คุมกำเนิดเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่ามันละเมิดสิทธิมันก็แล้วแต่เขาไหมเขาอยากคุมก็คุมเขาไม่อยากคุมก็มันเป็นแผนของเขาไหมถ้าไม่คุมมีปัญหามาก็รับผิดชอบไปเองปกติใครเป็นคนทำอาหารมื้อเย็นที่บ้านผมเองครับ
บางครั้งก็แม่ แม่ครับผม เป็นแม่ครับ ผมเองครับ ปกติคุณแม่เป็นคนทำครับ แม่ครับ เป็นยายครับยายทำอาหารเย็นที่บ้าน จุ้ยกับสามีสลับกันนะคะ ถ้าในช่วงที่งานไม่เยอะแฟนกับพ่อครัวในครัวค่ะ อันนี้แล้วแต่วันเลยครับ ไม่มีช้อยแบบว่าแบบแล้วแต่วันเหรออะไรเงี้ย ก็แม่ค่ะ แล้วแต่เมนูบางวันก็พ่อเพราะว่าเป็นเมนูที่พ่อชอบทำอะไร ช่วยแม่ทำค่ะ แม่ยายทำ คุณแม่ก็เป็นคุณแม่ครับ ก็แม่นะครับ ผมพ่อท ถ้าที่บ้านเราเป็นคุณพ่อเป็นคนเตรียม บ้านเราน่ารักอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าใครว่างก็ทำจะไม่มีเลยว่าหน้าที่การทำอาหารเป็นของพ่อหรือแม่ ำแม่บ้าน แม่บ้านค่ะ ถ้าไม่เป็นแม่ก็คือเป็นปุ๊ครับซะส่วนใหญ่ ทำเองค่ะ คุณพ่อค่ะ คุณพ่อชอบทำอาหาร คำตอบคือแม่บ้าน มีแม่บ้านประจำบ้าน เป็นผมครับ เพราะคือหนึ่งผมชอบทำอาหาร ผมชอบเวลากลับบ้านไปปุ๊บก็ทำให้แม่กิน เอาเป็นกินอาหารนอกบ้าน เพราะว่าอยู่ตัวคนเดียว สั่งอาหารมากินที่บ้านไม่ก็กินอาหารนอกบ้าน ไม่ค่อยได้ทำค่ะ